เอาเป็นว่างวดนี้ก็สิพยายามล่ะสิบ่เฮ็ด FC ผิดหวังเนาะค่ะ ฟันมาได้ไปศาลแม่ฮั่นนี่แต่ไปแต่ก็บ่แม่นศาลเพิ่นแต่บัดทีมีผู้หญิง2คนจูงแต้วไปว่านี่ละศาลแม่ฮั่นนี่เพิ่นว่าก็เลยว่าเอาคือสิเป็นจังซี่บัดแต้วแนมเบิ่งข้างๆบ่มีศาลบ่มีอีหยังเลยบ่มีแบบว่าตามจริงศาลแม่ฮั่นนี่สิมีของอีหยังแบบหลายๆเนาะบัดแต้วไปในความฝันแบบมันจังได๋ล่ะมันมีอยู่ศาลอยู่ก็จริงแต่ก็บ่หลายแต่เห็นตัวเลขเห็นอยู่ศาลนั่นคำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีครับน้องค่ะครับผมตามนัดตามเวลาเนาะตามเบาเลยนี่จ้ามาตามเบาตามคำพูดตามคำท่ามาหอมตีแล้วเมื่อนี่พาคนมาหอมมาครับด้วยนี่จ้านี่เรื่องพวกสิมาหอมตีเรื่องพวกหอมขาดีผู้นึงไปใส่ผู้นี่เบาอีสานคนติดงานเบาอีสานที่เตียนเนาะคิดหอดเพิ่นที่เก้านั่นแหละจ้าอากาศงวดมหันเนาะมันก็ได้รุดไปเนาะค่ะก็มีซิกเข่าแล้วซิกรุดเข้ามาตัวเลขเนาะแล้วก็ยังยืนยันที่เก้าก็คือว่าล่ะมันเป็นหวยยังก็คือหวยสัญจรบ่ม่วนนาก็สิสัญจรอีกสัญจรอีกบ่สัญจรมาบ้านแต้วนั่นแล้ว101บ่แม่นบ่จักเลยนี่เขาว่าโอ้คันหวยสัญจรโอ้ยเนาะมันก็คือว่าล่ะไปมันก็ไม่มีผู้ใดฮู้ดอกเนาะจักสิเขามันสิรู้ว่าสิเป็นแบบใดคันหวยสัญจรนี่มันก็แล้วแต่ดวงบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะจ้าเอาเป็นว่างวดนี้ก็สิพยายามล่ะสิบ่เฮ็ด FC ผิดหวังเนาะค่ะก็แตก3ตัวเด้งวดมันคั่นน่ะเนาะแต่เอาให้อีหยังก็275เนาะแม่นเกือบต้นล่ะเกือบถ้าพี่น้องเพิ่นตัดเลนเพิ่นก็ถือได้อยู่เด้ถืออยู่แม่นเพราะว่าน้องแต้วให้829แล้วก็275แล้วก็275แค่นั้น275ผิดตัวเดียวเนาะจ้าได้กะวันนี้กะว่าแน่ดอกถ้าแตก3ตัวเพราะว่าจ้าเพราะว่ามันก็ไก่มาฮอดแล้วเนาะครับจ้าฝันดีแล้ววันนี้ท่านพ่อฝันว่าจังได๋ครับจังได๋ยังฝันแหมฝันว่าได้ไปศาลแม่ฮั่นนี่ว่าซั่นมื้อคืนวันพระแหมฝันว่าได้ไปศาลเพิ่นบ่เคยแบบว่าบ่เคยคิดเลยว่าสิบ่เคยคิดว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเฮาก็บ่ฮู้ดอกแต่ในความในใจน่ะคือว่าอยากไปว่าแม่นว่าเห็นเพิ่นดังแล้วสิก็กระเสียบ่แม่นเด้แต่มื้อคืนมันผ่านน่ะฝันว่าได้ไปศาลแม่ฮั่นนี่แต่ไปแต่ก็บ่แม่นศาลเพิ่นแต่บัดทีมีผู้หญิง2คนจูงแต้วไปว่านี่ละศาลแม่ฮั่นนี่เพิ่นว่าก็เลยว่าเอาคือสิเป็นจังซี่บัดแต้วแนมเบิ่งข้างๆบ่มีศาลบ่มีอีหยังเลยบ่มีแบบว่าตามจริงศาลแม่ฮั่นนี่สิมีของอีหยังแบบหลายๆเนาะบัดแต้วไปในความฝันแบบมันจังได๋ล่ะมันมีอยู่ศาลอยู่ก็จริงแต่ก็บ่หลายแต่เห็นตัวเลขเห็นอยู่ศาลนั่นเห็นเลขอยู่เห็นเลข50จ้ะเห็นเลข50มาที่นี่ก็ไปเบิ่งมาคือจังเขาเจ้ายางมาบอกว่าไอ้เบิ่งดีๆเด้อมันสิมีตัวเลขอยู่หั่นล่ะว่าซั่นมันเห็นเลขคือจังเบิ่งอย่างนี้คือจังเนี่ยก็147แปลงซั่นในความฝันเห็นจังได๋ครับเห็นเป็นคือจังเขาจุดถูกไว้แหมเป็นคือจังเขาจุดถูกไว้เห็นเลขนั่นน่ะ147แต่2ตัวนั่นข้างล่างน่ะ50แต่ในใจแต่วมักตอนนี้นั่นเลขที่เจ้าของมักที่ดีนั่นแต่วมักเลข56ไม่ว่ามักในตัวที่มักเป็นพิเศษเลยบ่ครับแม่นจ้ะมักเลข56กับ50นี่ล่ะตัวมักงวดนี้มีเปอร์เซ็นต์0มาแท่งมาจ้ามันใกล้มือแล้วน้องแต้วสิมีพิธีโค้งสุดท้ายยังบ่ครับสำหรับใกล้มือเป็นไปได้อาจจะเป็นวันที่14นี่เฮ็ดพิธีอยู่ไสครับเฮ็ดอยู่แถวนี้หรืออยู่ไสครับก็ใครเป็นไปได้ก็ว่าให้เอาหนีก็ได้โค้งสุดท้ายเอาหนีเลยก็ได้ค่ะเพราะเอาสารไม้เพิ่นนี่ล่ะก็ต้องเฮ็ดสารสิแก้ตัวไม้ของหมวดมหันเนาะครับก็คือว่านัดพี่น้องวันที่10เท่าใดบ่ครับ14ค่ะ14ประมาณจังโมงครับนี่ประมาณก็แล้วแต่นักข่าวเด้อบ่ายโมงแล้วแต่นักข่าวค่ะนักข่าวเพิ่นมาเมื่อใดก็ช่วงบ่ายๆก็ได้ค่ะเพราะว่าคันแต่ว่าวันที่15ลงหุ้นก็สิว่าย่านซื้อบ่ได้ย่านเป็นเลขอันเนาะจ้าถ้าแม่นโค้งสุดท้ายอีหลีแต่สิฟันธงให้ก็คือวันที่14
แต่ให้ไปหาซื้อก่อนก็คือเลขตอนนี้คือเลข50กับ56 เขียนให้พี่ให้น้องในแล้วเทียบพี่น้องเพิ่นอยากสิเอาใส่กระดาษเขียนไว้แคปไว้อาจารย์ดนตรีเดี๋ยวนะ อาจารย์ดนตรีเขียนให้ อาจารย์ดนตรี มีกระดาษบ่ กระดานมาให้นะครับจะได้ก็เป็นแนวทางห้องท่องไปก่อนนะครับผมหรือท่านใดสิหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็เอาไปหยิบไปก่อนนะครับวันที่14นี่ก็อีกที่นึงนะครับว่าน้องแต้วจะมาฟันตัวนี้บ่นะครับจังที่น้องแต้วให้ไปนะครับพี่น้องเด้อ จ้ะ นะครับสำหรับแนวทางน้องแต้วนะครับงวดนี้อาจจะได้เหมารถทั่วร์มาเลยเด้อ รถทัวร์ แล้ว เอารถทั่วเลยเลย ถามวิตาลูกตู่ เขาลงทาง ลงทาง ลงทาง อ้าว ว่าเองยังก่อน งวดนี้เราสิขึ้นป้ายให้ วันที่ก่อน ฮะเอาวันที่ก่อนบอก 10 174 กลมสิบได้อยู่เด้อแต่บ่กล้าบอก เนี่ยว่าครับเอา แต่ ได้แล้ว หาเขาปูมา 0 แต่ก็เลยบ่กล้า 56 โทรให้รักข่าว เอาเขียนน้องแต้วน้ำเนี่ย น้องแต้ว น้องแต้ว เอาเมื่อนั้นก็เห็นน้องแต่ว่าพี่อย่างก็70ตัวหนึ่ง แม่นจ้ะ พี่น้องเด้อเป็นแนวทางนะครับน้องแต้วก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับ16มีนา 70นี่ล่ะคิดว่าเลขสิว่าน่าคิดว่าคันแม่นติดหาก็คือเป็น50แต่ว่ามั่นใจเด้อว่าเลขสิติด0งวดสิมานี่ มีศูนย์ติดแท้ มี 100% 0ค่ะ100%เลยมี0เพราะว่างวดว่าหันหาบนหาล่างแต่ว่าเลยจัดเป็น50ไปเลย เขียนมือน้ำแน่น้องแต้ว16/3/66ก็ได้ครับปัญญา16เดือนมีนาคม 66เนาะ 66บ่แน่ได้ครับหาก็มา66ก็สิเขา บ่แน่ดอกเป็น โอ ไป กาส ได้ เป็นไปได้สูงนะครับท่านผู้ชมนะครับวันที่14นะครับ โช น้อง ว์ แต้ว เลย ยังคง น้อง นะค แต้ รับ วเหมือนเดิม ที่หนึ่งนะครับผมพี่น้องเข้าสุภูสุทันเดี๋ยวไอ้ไม่ถึงขนาดจะไว้ที่หนึ่งเด้อนะครับสำหรับแนวทางน้องแต้ว14นะ แค ครับ ปหน้าจอนะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยจ้ะ รุ่นอีกที่หนึ่ง จ้ะ สิมีโอกาสเพิ่มเติมบ่ครับน้องแต้วในงวดต่อไปนะครับในงวดวันที่14นี่มีค อั รับ น มี นี้ การ 1 2คันแม่นเพิ่มก็สิบ่ให้เกินประมาณ2ตัวดอกแม่นเพิ่มเนาะแต่คันแม่นว่าตัวนี้สิเขาอีหลีแต่วสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อนแต่วสิไปเสี่ยงเบิ่งมื้อแรงนี่แหละสิลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งอีกเที่ยวนึง ครับ คันฝันดีจังได๋แต่วก็สิแค่สำนีพอ ให้สักนิดเลย จ้ะ นะครับสำหรับแนวทางนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะขึ้นอยู่หน้าจอให้แคปชัดอีกทีหนึงนะครับสำหรับ3ตัวนะครับน้องแต้วนะครับเลขความฝันให้ไปก่อนนะครับ174นะครับ2ตัวน้องแต้วให้ไป50 56 70นะครับผมเดี๋ยววันที่14นะครับพิมพ์คำว่ารอนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด อย่า ตาม ลืมเด้อ นะครับ คันแม่นห้อยสั้นจวนคันแม่นเบิ่นเด้อสิให้ไว้ก่อนเดี๋ยวได้จัก คันเบิ้ลซิเบิ้ลตัวเดียว เบิ้ลตัวไหน ให้เป็ด โอ้ย เข้าทางแล้วเป็ด เบิด88นะพี่น้อง คันแม่นเบิ่น เป็ด เด้อให้ เบิ้ล เป็ด ตีคู่ถึงเนาะ8216 เป็ด นาทีนี้มาถึงทางแล้ว 820นะครับท่านผู้ชมนะครับน้องแต้วมีหยังสิฝากถึงพี่น้องบ่ที่สิบอกบุญยังบ่ครับผม เพราะว่าแต่ตอนนี้กำลังเฮ็ดสารพ่อปู่ก็อยากให้มารวมทำบุญนํกันก็ตอนนี้ก็ซ้ำสิได้เครื่องแล้วล่ะ จอจันทร์เข้ามาแล้ว แม่นจ้ะจอจันมาแล้วสิ เป็นโฮ่งแล้ว โฮ่งแล้ว ต ต อ อน น นี้ นี้ ก็ ก็ กำลังสร้างคุณปูเห็นอยู่ โอ้ และขากระเบื้องเนี่ยก็มีผู้เพิ่นใจบุญเนาะค่ะเพิ่นก็มาซอยผู้ละเล็กละน้อยผู้ละกล้อง2กล้องเพิ่นก็มาซอยอยู่เนาะค่ะ เซรั่มวิตามินซีนะคะนี่นะคะเป็นตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่าหน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะนี่เนาะค่ะกันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะอันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้ามื้อใดแอดบ่ได้กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะอยากจะลดน้ำหนักนะคะลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะกาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ